ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองค่ะจะพาไปดูการอนุรักษ์พันธุ์ปลาที่ลุ่มน้ำอิงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งชาวบ้านที่นั่นอนุรักษ์ไว้อย่างรอบด้านทีเดียวติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะป่าชุ่มน้ำไว้เป็นป่าชุมชนของชาวบ้านแล้วนะครับชาวบ้านก็ยังมีการทำเขตว่าพันธุ์ปลาที่แม่น้ำอิงด้วยนะครับซึ่งการรับป่าชุ่มน้ำเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างมากต่อความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำอิงนะครับโดยเฉพาะการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพันธุ์ปลาเพราะว่าพื้นที่ชุ่มน้ำหรือว่าป่าชุ่มน้ำเนี่ยก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยหากินและก็วางไข่ของปลาและก็สัตว์น้ำในฤดูน้ำหลากนะครับเพราะว่าในช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยน้ำก็จะท่วมป่าชุ่มน้ำการอนุรักษ์ของชาวบ้านม่วงชุมเป็นการรักที่รอบด้านหลายด้านการที่มีจำนวนปลาเพิ่มขึ้นเป็นตัวชี้วัดสำคัญอย่างหนึ่งของความสำเร็จในการอนุรักษ์ของชาวบ้านม่วงชุมหน้าฝนน้ำมาเยอะเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงโน่นเลยครับกึ่งต้นไม้ละทีนี้ก็มันก็มีเหตุผลก็คือผลดีก็คือว่าปลาเวลาเขาอยู่เนี่ยเขาก็เป็นที่หลบภัยของเขาเพราะว่าเวลาน้ำหลากมาเยอะๆเนี่ยพวกเรือหาปลาเนี่ยก็เข้ามาไม่ได้ครับเพราะว่าต้นไม้กิ่งไม้มันก็เยอะละการทำเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาของชาวบ้านโดยชาวบ้านเนี่ยจะอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดการการจัดตั้งและก็ดูแลรักษาเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาไม่ว่าจะเป็นการเลือกทำเลที่ตั้งเลือกระบบนิเวศที่เหมาะสมมีน้ำลึกปลาสามารถอยู่ได้ในหน้าแล้งการตั้งกฎระเบียบการตรวจตาการประยุกต์ศาสนาและความเชื่อเช่นเรื่องของการบวชป่าบวชน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำอิงทั้งหมดนะครับตั้งแต่วันพะเยาไปจนถึงปากอิงที่แม่น้ำอิงไหลลงสู่แม่น้ำโขงความยาวกว่า260กิโลเมตรเนี่ยเราพบพื้นที่ที่ทำเรื่องของเขตรักพันธุ์ปลาทั้งหมด62ชุมชนนะครับซึ่งกระจายตัวกันอยู่ในตลอดลำน้ำนะครับเมื่อก่อนบ้านมุงชุมนี่เปิดมาตัดไม้เราพวกหนึ่งก็เผาทานชาวบ้านนั่นแหละเพราะเข้ามาปีที่3เนี่ยทั้งคณะกรรมการหมู่บ้านปอล่องชาวบ้านก็มาฮือไปตัดไม้มาฮือเผาทานพอเข้ามาปี43ก็มีการฮืออนุรักษ์ทำการบวชป่าหาเห็นตีก็อนุรักษ์พันธุ์ป่าวังป่าทำแล้วมีผลดีหลายครับป่ามันก็อุดมสมบูรณ์เขาทำมาหากินมันสะดวกขึ้นเมื่อก่อนบ่อค่อยมีป่าป่าที่มันหายไปมันก็กลับขึ้นมาอยู่ประคบนี่ก็มีเมื่อก่อนว่ามีหายป่าบึกที่นี่มามีหลายอย่างที่มันหายไปแล้วมันปิ้งมาอยู่ป่ามงก็มีเมื่อก่อนบ่มีอย่างป่าเพี้ยที่แรกก็บ่เคยมีหลายเย็นมีนักจากเทือกเขาพี่ปะน้ำไหลเป็นฐานสู่กวานพะเยาคือสายเลือดหล่อเลี้ยงหมู่เฮาสองฝากฝั่งคนลุ่มน้ำอิง